เราอยู่ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์เพื่อจะไปตามหาอาหารเมนูหนึ่งอันนี้ก็ได้เห็นที่มาของกระดูกไก่ต่างๆนะโดยที่เขาจะเอาแบบกระดูกไก่ต่างๆนะออกมาจากแก้วเกิลทิชชู่ต่างๆนะคะถุงแล้วก็เอาไปขายให้กับร้านผักๆซึ่งอยู่ห่างไปประมาณ19ค่ะเขาก็จะล้างกัน3 รอบนะเขาใส่สไปร์ลงไปค่ะทุกคนผักหรือว่าอาหารจากขยะก็พร้อมจะนำไปทอดใหม่แล้วเรียบร้อยค่ะWhy? Just choose anything. Balong, alis ka dyan, balong. Balong, alis ka dyan. Alis ka dyan, Meng. เจอผม Mamaya na kayo, mamaya na. เราอยู่ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์เพื่อจะเดินทางไปที่ทอนโดหรือแฮปปี้แลนด์ชุมชนแออัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเพื่อจะไปตามหาอาหารเมนูหนึ่งที่กำลังโด่งดังอย่างมากในโลกออนไลน์นั่นก็คือผักหรืออาหารจากขยะค่ะผักคือกระดูกไก่ที่คนกินเหลือจากร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังอย่างแมคโดนัลล์หรือจอลลี่บีค่ะโดยเจ้ากระดูกไก่ที่กินเหลือแล้วถูกทิ้งขยะเหล่านี้ก็จะถูกคนมาเก็บเอาไปแยกชิ้นส่วนกระดูกกับกองต่างๆจากขยะแล้วก็นำกระดูกเหล่านี้ไปล้างน้ำให้สะอาดอีกครั้งก่อนจะนำไปชุบแป้งใส่เกลือปรุงรสต่างๆแล้วก็นำไปทอดใหม่เพื่อนำไปขายเป็นอาหารราคาประหยัดในชุมชนแออัดแห่งนี้ค่ะบางคนบอกว่าเมนูนี้เป็นตัวแทนของความสามารถในการปรับตัวหรือ resilient ที่คนสามารถจะล้มแล้วลุกกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีใช้ความสร้างสรรค์ท่ามกลางความยากลำบากแต่ในอีกมุมมองหนึ่งเมนูนี้ก็เป็นตัวแทนของปัญหาใหญ่ๆที่ประเทศฟิลิปปินส์กำลังเผชิญอยู่ค่ะถ้าเรามองดูประเทศฟิลิปปินส์นะคะประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศหมู่เกาะที่มีเกาะกว่า 7,000 เกาะตั้งอยู่บนวงแหวนไฟหรือ Ring of Fire นั่นแปลว่าในบริเวณนี้จะต้องเผชิญหน้ากับแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดอยู่บ่อยๆค่ะแล้วยิ่งไปกว่านั้นประเทศฟิลิปปินส์ก็ยังตั้งอยู่บนเส้นทางการพัดผ่านของพายุไต้ฝุ่นทำให้ในแต่ละปีประเทศฟิลิปปินส์ต้องเผชิญหน้ากับพายุขนาดใหญ่แล้วก็น้ำท่วมเฉียบพลันอยู่บ่อยครั้งด้วยสภาพภูมิประเทศแล้วก็ด้วยสภาพภูมิอากาศที่กล่าวถึงเนี่ยนะคะก็ทำให้พื้นที่การทำการเกษตรเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับความเสียหายอย่างรุนแรงอยู่บ่อยครั้งทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมีไม่เพียงพอรายได้ของเกษตรกรไม่มั่นคงทำให้แรงงานภาคเกษตรกรรมจำนวนมากจะต้องย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเพื่อมาหางานทำค่ะถ้าฟิลิปปินส์มีจำนวนคนไม่เยอะก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งมีพื้นที่เพียงแค่2 ใน 3ของประเทศไทยกลับมีประชากรมากถึง117 ล้านคนซึ่งคิดเป็นเกือบ2 เท่าของประเทศไทยค่ะเมื่อภาคเกษตรกรรมประสบปัญหาความขาดแคลนจากภัยธรรมชาติผลผลิตมีไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงประชาชนก็ทำให้ประเทศเนี่ยจะต้องนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารซึ่งเป็นอาหารหลักของคนที่นี่ก็ต้องนำเข้าถึง 20% หรือหอมแดงที่เป็นเครื่องปรุงหลักของชาวฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะหลายๆช่วงก็มีราคาแพงมากกว่าเนื้อสัตว์ซะอีกเมื่อรายได้ส่วนทางกับรายจ่ายเมื่อจำนวนประชากรส่วนทางกับจำนวนงานก็ทำให้กว่าครึ่งของคนฟิลิปปินส์ต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้ poverty line ค่ะหลายๆครอบครัวขาดแคลนอาหารไม่มีที่อยู่อาศัยก็ส่งผลทำให้เกิดชุมชนแออัดที่เพิ่มจำนวนขึ้นเป็นอย่างมากรอบๆประเทศแล้วก็เมนูอย่างผักหรืออาหารจากขยะนี่แหละค่ะหลายคนจะสงสัยว่าทำไมประเทศฟิลิปปินส์ถึงมีประชากรเยอะขนาดนี้นั่นก็เป็นเพราะครอบครัวแต่ละครอบครัวที่นี่เขามีลูกกันเยอะค่ะบางทีก็8 คน10 คนกันบ้างนะที่เป็นแบบนี้นะคะก็เป็นเพราะศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นศาสนาหลักของที่นี่เนี่ยเขามองว่าเด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเกิดมาแล้วก็ไม่สนับสนุนการคุมกำเนิดค่ะเลยทำให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเพศศึกษาการคุมกำเนิดเนี่ยถูกจำกัดอยู่ในวงแคบถึงแม้ว่าปัจจุบันสถานการณ์จะดีขึ้นมากแล้วแต่ก็ยังขาดการสนับสนุนจากรัฐอย่างเพียงพอค่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังสัมภาษณ์ของประธานาธิบดีคนก่อนประเทศฟิลิปปินส์ที่พูดเรื่องการคุมกำเนิดกันดูนะคะ
Ang Pilipino, walang alam niyan, basta 110 million. Kaya mahirap ang buhay. Kasi kung sana na medyo 50 million lang tayo, mamanage natin yung pagkain, enough for may pills libre. Huwag yan kondom kasi hindi masarap yung kondom. และเมื่อเราพูดถึงรัฐบาลของฟิลิปปินส์แล้วก็อยากจะบอกว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้ประเทศฟิลิปปินส์ที่เคยเจริญรุ่งเรืองในยุคล่าอาณานิคมกลับตกที่นั่งลำบากก็เป็นเพราะรัฐบาลนี่แหละค่ะโดยรัฐบาลของฟิลิปปินส์ขึ้นชื่อเรื่องการโกงกินมากจนถึงขนาดที่ว่าในสมัยของรัฐบาลเผด็จการเฟรดินานด์มาร์โกสเขาโกงประเทศจนติดอันดับ Guinness World Record ของคนที่โกงประเทศตัวเองมากที่สุดในโลกเลยค่ะซึ่งปัจจุบันตำแหน่งนี้ก็ได้ถูกลบไปจากเว็บไซต์ของ Guinness World Record เป็นที่เรียบร้อยอาจจะเป็นเพราะว่าลูกชายของเขาได้กลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของประเทศฟิลิปปินส์อีกครั้งแล้วก็ได้ดำเนินการปล่อยพ propaganda เพื่อลบล้างเรื่องราวที่พ่อของเขาเคยทำมาค่ะก็นี่แหละค่ะคือเรื่องราวเบื้องหลังเมนูผักอาหารหนึ่งจานที่มาพร้อมกับเรื่องราวมากมายโดยก่อนที่วันพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่แฮปปี้แลนด์เพื่อไปเรียนรู้วิธีการทำผักแล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องราวของคนที่นั่นเย็นวันนี้มินจะขอพาไปชิมวัตถุดิบสำคัญสำหรับอาหารเมนูนี้กันก่อนเลยค่ะตอนนี้เรามาอยู่หน้าร้านโจลี่บีแล้วเรียบร้อยนะคะก็โจลี่บีใช่ไหมคะถือว่าเป็นร้านไก่ทอดที่ดังที่สุดในฟิลิปปินส์เลยนะคะมีสาขากว่า 7,000 สาขาใน30 กว่าประเทศทั่วโลกนะและนี่แหละค่ะก็คือแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญของผักนะคะก็เป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปลองชิมไก่ทอดโจลี่บีกันดีกว่าค่ะมินก็ไม่เคยกินเหมือนกันครั้งแรกค่ะไปค่ะอันนั้นเป็นเมนูซิกเนเจอร์ของร้านนะคะไก่กับสปาเกตตี้ค่ะนี่ก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะเมนูซิกเนเจอร์ของ Jollibee นะก็จะเป็นไก่ทอด1ชิ้นนะคะแล้วก็สปาเกตตี้หวานๆนะคะก็นี่นะคะราคาอยู่ที่ประมาณ80 บาทเนาะซึ่งสำหรับหลายคน80 บาทจะเป็นเงินจำนวนไม่มากเลยสำหรับอาหารมื้อหนึ่งแต่สำหรับหลายครอบครัวที่นี่ค่ะเงิน80 บาทเนี่ยสามารถเป็นอาหารให้กับคนหลายคนในครอบครัวในหลายๆมื้อได้เลยนะก็เดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะคะนี่ก็คือกระดูกที่เหลืออยู่จากไก่ชิ้นเมื่อกี้นะคะหลังจากที่ถูกนำไปทิ้งแล้วก็ถูกเก็บกลับมาทอดใหม่ราคาจะเหลือแค่เพียง20 บาทต่อถุงใหญ่ๆ1 ถุงเท่านั้นเองค่ะสามารถกินกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะแต่ถ้าถามว่ามันปลอดภัยกับสุขภาพไหมมันก็ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่หรอกก็เป็นว่าการเดินทางครั้งนี้นะคะมิ้นอยากทำความรู้จักกับเมนูผักนี้ให้ดีขึ้นอยากรู้แรงบันดาลใจเบื้องหลังจริงๆว่ามันคืออะไรทำยังไงคนกินเป็นใครแล้วเวลาเขากินผักเนี่ยเขามองเมนูนี้อย่างไรพรุ่งนี้นะคะมินมีนัดกับเพื่อนชาวฟิลิปปินส์นะคะเขาจะพามินตะลุยเข้าไปใจกลางชุมชนแออัดแฮปปี้แลนด์หรือว่าทอนโดแล้วก็ไปพบกับแม่ค้าที่ทำเมนูผักนี้ขายให้กับคนในชุมชนค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวติดตามกันพรุ่งนี้เลยค่ะใครจะไปคิดว่ากระดูกนี้จะกลายเป็นอาหารได้อีกครั้งก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกกันทั้งวันนี้นะคะบอกเลยว่าตอนนี้ฟิลิปปินส์ที่กรุงมะนิลาคือร้อนมากแดดแรงมากๆเลยนะคะฉันก็ต้องไม่ลืมนี่เลย Just Skin Sista Ultra Box นะคะเป็นสูตรไฮบริดที่กันครบทุกรังสีทั้ง UVA UVB Blue Light IR มลภาวะแล้วก็ PM 2.5 ด้วยค่ะที่ชอบตัวนี้นะคะเพราะว่าเนื้อเนี่ยเป็นซิลกี้มูสสบายผิวนะเหมือนกับตัว V Block เลยนะคะเวลาทาครีมกันแดดมันต้องทาแน่นๆอย่างนี้เลยนะคะข
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้คือซึมไวเกลี่ยง่ายไม่ทิ้งคราบหลังทาแล้วเนี่ยผิวเนียนกริบเลยนะคะใครที่แต่งหน้าต่อเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าคุมมันกันสิวเหมาะกับผิวที่แพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวง่ายนะคะเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะคะเหมาะกับการใช้ทุกวันเลยนะคะมินชอบมากใช้มาหลายปีก็ยังใช้แล้วก็บอกให้ทุกคนใช้ด้วยเพราะว่ามันดีจริงๆปกติทาปุ๊บอะไม่แต่งง่ายนะ มันเนียนแล้วทาแล้วหน้าเนียนจริงโดยขนาด 30 มิลลิลิตรนะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่วัดสันช้อปปี้ลาซาด้าเลยนะคะและจริงๆเนี่ยเขามีอีกสูตรหนึ่งด้วยเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อเลยนะหน้าตาเหมือนกันต่างกันที่มันจะมีแถบสีฟ้าตรงนี้นะคะและที่สำคัญใช้ดำน้ำว่ายน้ำได้ด้วยเพราะมันเป็น reef safe ด้วยนะคะถ้าตอนนี้ใครไปที่วัดสันก็น่าจะเริ่มเห็นกันแล้วนะบอกเลยว่าแนะนำทั้งตัวนี้แล้วก็สูตรกันน้ำด้วยค่ะชิคๆเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าเนี่ยเหมือนแต่งหน้าเสร็จแล้วด้วย ดีไหมสวัสดีเช้าค่ะทุกคน อันนี้นะคะเจอเพื่อนมินแล้วนะคะ Introduce yourself please while driving Swadaka. I'm Chewy. I'm a full-time food content and travel creator here in the Philippines. So, welcome to the Philippines. เนี่ยตามเขาได้นะที่ The Chewy Show Yeah, Chewy Show, yeah. It's how you call it right Morning we are going to Tondo Yeah, Tondo. Specifically, they call it like Happy Land. Is it happy? Yeah, most definitely. I've been there like twice. So, the people there are literally very happy and very optimistic and very hardworking. So what do you think about this place though? For me, it's like on the lower side of the spectrum in terms of economy, because most of the people there are like really poor. Their main livelihood is like based on in garbage, literally. So some are like collecting garbage, selling different bottles. So this area is kind of overpopulated also. Some of them are not originally from Metro Manila. Some of them like came from different provinces of the Philippines. What do you think about Pak Pak then? Because right now it's getting somehow kind of famous online, right? And then people would think like, oh, Pak Pak, everyone eat Pak Pak. No, I mean that's the point of like documenting this kind of things. That if you go to the Philippines, it's not basically promoting pagpag. It's just like an outcome because of poverty in other poor countries or third world countries. That some people are also eating, garbage like that, recycling food, but it became just like very commercialized because it was documented by different People, documentaries, yeah, TV yeah. shows, and I think so that it became like very popular because the main food came from like fast food, especially Jollibee and McDonald's. But the thing about pagpag, even though there's a lot of poorer people in the country, most of them does not eat pagpag. Because I've been reading in medias, I've been researching, right? They always say like the majority of the Philippines, like the Filipinos, more than 50% are living under like poverty line. So That's basically true, people that's are poor. It's very true. It's very true. Yeah, I think right? if you'll just search it on Yeah. Google, you can like It is like that, read some yeah. facts, and I think it's also like world known that we have like one of the most corrupted, Government. the government. You got No, a it's Guinness true. World Record. No, it's true. It's true. It's true. His son is a president at the moment. ตอนนี้นะคะเราก็มาที่จอดรถก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนั่งGrab เข้าไป ตอนนี้นะคะเรากำลังตามคุณชุยมาซื้อไก่ค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะซื้อจอลลี่บีเข้าไปด้วยนะ ไปฝากเด็กๆที่นั่นนะคะ เราออเดอร์อันนี้นะคะ ไม่มีดริงก์ Like for example, I check with you if it's okay if I go alone. It's like logistically, it's okay. I'm going. But if I'll be honest with you, it's okay if you go alone. Yeah. Happy lang is safe, So these are all junk shops. ตรงนี้นะคะก็คือ Happy Land หรือว่า Tondo มันก็เป็นพื้นที่ที่เรียกว่ามีศักยภาพในการเก็บเกี่ยวเอาของที่ถูกทิ้งเนี่ยมาแปลงให้เป็นเงินค่ะ Sa may bunga ito na lang. นี่
คือเป็นรถขยะหมดเลยนะคะทุกคน Okay, wait here. ตอนนี้เราเดินเข้ามาใน Happy Land นะคะหรือ Tondo นะซึ่งเป็นชุมชนแออัดนะคะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศฟิลิปปินส์เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปกันเนี่ยมิ้นอยากจะเล่าให้ฟังถึงประวัติของการเกิดการเกิดชุมชนแออัดที่ฟิลิปปินส์ก่อนนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยชุมชนแออัดที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะคือตอนนั้นเนี่ยมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า The Battle of Manila นะก็คือเป็นการต่อสู้กันระหว่างญี่ปุ่นกับอเมริกาค่ะโดยเขาตั้งป้อมยิงกันนะแบบตุ้มคือเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสงครามที่รุนแรงที่สุดเลยก็ว่าได้นะตอนนั้นเนี่ยนะคะหลังจากจบสงครามลงเนี่ยมะนิลาเนี่ยก็ถูกถล่มราบเป็นหน้ากลองพอญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก่อนที่เขารู้ตัวเขาจะแพ้สงครามแล้วอะเขาก็เผาเมืองแบบราบเลยค่ะผลของสงครามนะคะก็คือกองทัพสหรัฐอเมริกาแล้วก็กองทัพฟิลิปปินส์เนี่ยประกาศชัยชนะนะคะคือเขาชนะและก็หลังจากนั้น1 ปีค่ะฟิลิปปินส์ก็ได้เอกราชซึ่งดูจะเป็นเรื่องน่ายินดีแต่ว่าเมื่อหันหลังกลับมาหลังได้รับเอกราชแล้วเนี่ยเมืองทั้งเมืองของฟิลิปปินส์ก็ราบเป็นหน้ากลองไปแล้วนะคะทำให้ช่วงนั้นเนี่ยคนก็ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีที่ไปไม่มีงานทำเขาก็เลยกลายเป็น squatters หรือว่าคนที่เหมือนเข้าไปจับจองพื้นที่ต่างๆอ่ะในซากปรักหักพังอ่ะคือมีกำแพงตรงไหนก็เอาบ้านไปโปะนู่นนี่นะคะก็คือจะอยู่กันแบบนั้นเลยมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนแออัดค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตคอนโดเนี่ยซึ่งก็เป็นที่ที่ทิ้งขยะมานานแล้วเนาะที่นี่เนี่ยนะคะที่นี่ฮัลโหลที่นี่เนี่ยนะคะก็จะไม่มีอะไรถูกทิ้งเลยสักอย่างเดียวจะถูกนำมารีไซเคิลหมดแม้กระทั่งอาหารเองก็ตามอย่างผักที่ถูกทิ้งไปแล้วแต่เขาก็เอากลับมาทอดแล้วก็รีไซเคิลกินใหม่อีกครั้งเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีบเดินเข้าไปก่อนตอนนี้เพราะว่าคุณชุยเดินเข้าไปแล้วค่ะ Hi So this is where Ate Evelyn stays. So this is her house. Evelyn The pagpag lady, the queen of pagpag, but unfortunately she's not here. But her son is here. This is Reggie, the son of Ate Evelyn. This is me. Hi Hi ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าร้านผักแล้วนะคะก็ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ขายผักมานะก็คือเป็นการเอาอาหารที่ยังเหลือแบบกระดูกนู่นนี่จากร้านฟาสต์ฟู้ดต่างๆไม่ว่าจะเป็นแมคโดนัลด์ Jollibee KFC อ่ะที่เก็บมาจากขยะเนี่ยนะคะเอามาล้างแล้วก็มาปรุงทอดขายใหม่ค่ะทุกคนโดยที่อ่านมานะคะวิธีการทำมันก็จะมีการล้างน้ำสะอาดเอามาต้มเอามาคลุกเกลือคลุกซอสใส่แต่ร้านก็จะมีสูตรของเขาเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำผักกันค่ะ How long have this store been open? Mula 2020. Why did they choose to open a restaurant? Yun ang pinakasikat na pagkain pang masa. Normally, how much does it cost per meal here? 30 pesos, di ba? 30 pesos isang order, isang rice 12 pesos. Bali isang order 42 pesos kasaming kanin. But normally, how much is a food plate? Like a normal food that's not a pak. Actually, to be honest, you can buy like for 50 pesos or less than 50 pesos, less As than well. $1, you can buy like a decent meal. You have lots of customers? Marami. Hanggang 11 lang naubos yung paninda ko. Oh, 11 is sold out. Can I ask profit that she make per day? It's like 1,000 pesos clean. That's very decent compared to like other jobs. How much does people earn here? For the regular like garbage man, maybe like 200 pesos. So around like 128 baht. อันนี้เขาก็จะคัดแยกพวกขวดน้ำนะคะ
อันนี้ก็ได้เห็นที่มาแหล่งที่มาของกระดูกไก่ต่างๆนะซึ่งเขากำลังคัดแยกกันอยู่นะโดยที่เขาจะเอาแบบกระดูกไก่ต่างๆนะออกมาจากแก้วเกิลทิชชู่ต่างๆนะคะแยกเป็นกระมังมาใส่ถุงแล้วก็เอาไปขายให้กับร้านผักๆซึ่งอยู่ห่างไปประมาณ19มาแล้วถุงนึงค่ะเป็นสต็อกใหม่นะคะเป็นเนื้อชุดใหม่ค่ะก็จะเอามาทำอาหารค่ะ Pagpag already, so this is the uncooked pagpag. Chicken, Burgers, Burger. right? Oh, chicken wow. fillet. Wow. เขาก็จะล้างกัน3 รอบนะคะก็จะเห็นว่าเนื้อตรงนี้ก็จะผสมกันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเบอร์เกอร์น่องไก่โครงไก่นักเก็ตโดยก็จะมีคนที่เหมือนเป็นนายหน้าค้าเศษอาหารนะคะเอามาส่งให้นะคะแล้วก็จะล้างกันจริงจัง3 รอบนะคะโอเค So this is the second process of cleaning. Let's take a lot of buckets already. Okay. She will wash it again. Because we're converting that the oil again. This is like the third process of cleaning. So this is the boiling part, which like somehow kills the bacteria. And then after boiled, it will be refried. So that's the last process. Have you tried before? Yes, twice already. I went here twice. Should I eat it? Yeah, for sure, why not? Just like take a quick bite. Diba, Kuya Willie? This is delicious. Okay. Delicious. Ano mo na ba yung ต้มเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปน่าจะไปปรุงต่อนะคะเดี๋ยวเรารอดูกันเนื้อเยอะมากเลยไก่นะคะ ร้อนๆเลยนะ Sprite. What is it Sprite เขาใส่สไปร์ลงไปค่ะทุกคน Sprite Soy sauce. soy sauce and then We need what is sugar. it sugar ตาลงไปนะคะคลุกให้เข้ากันค่ะผง 18. ชูรส MSG โรยลงไปนะคะโรยลงไป Onion. หอมแดง Onion. อ่า Garlic. garlic Chili. chili Bread. ฮะ bread crumb from like from this Biscuit. นี่ค่ะเขาใช้บิสกิต Rubber มาทำเป็น bread crumbs นะคะ เป็นเหมือนแป้งชุบแบบแป้งกรอบอะใช้บิสกิตค่ะทุกคนโอ้ความคิดสร้างสรรค์มากนะคะ ตั้งแต่สไปร์แล้วนะ ตอนนี้นะคะเมนูผักหรือว่าอาหารจากขยะก็พร้อมจะนำไปทอดใหม่แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกินกันเลยค่ะ Perfect oil
มันก็เหมือนการทำไก่ทอดตามปกตินะแค่ว่ามีเนื้อเบอร์เกอร์ผมแล้วถึงตอนนี้นะคะใกล้เที่ยงแล้วนะคะ ก็เริ่มยุ่งขึ้นมาแล้วนะคะ คนก็เดินมาซื้อของเต็มเลยนะคะ โดยเฉพาะ Adobo ผักๆเนี่ยก็คือขายดีเป็นเทน้ำเทท่าใช้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน It looks okay. Oh yeah. Yeah. Once you see it's like normal food, you know, like a golden brown, perfectly Yeah. crispy again. So, To be honest, if I don't wander there before, you know what I mean? If I Yeah, just yeah. stay here, because you saw I'll like just the see reality. everything. I understand what Okay, it's they're like a coming bit of from. like, Yeah. a bit of it's like a mental stuff, isn't Yeah. it? It's just like stuck here a little bit, and then you're like, Actually, I'm me not too. sure, When yeah. the first time I encountered pagpag, because I've done the research, right? So yeah, I saw like the whole process, like Yeah. getting from the garbage, etc., separating, segregating it. At first, I was like hesitant. Oh my God, can I eat this? But the thing is, when I saw people eating it and enjoying it, like Yeah, it was like, okay, they eat it, so I'll eat it also. I mean, why Yeah. not, right? Yeah, We're true, all true. Filipinos. We're all like people, like yeah. so. It's mind over matter, technically. Exactly. It's Mind- always about It's food, basically. Yeah. Okay. Just don't overthink it. Just Okay, chew I'll it. just eat it. Yeah. นี่ค่ะผัก Pagpag. เวอร์ชันทอดกับผักเวอร์ชัน what is This this is mechado. It's like a Mechado. Filipino dish, like a tomato saucy dish. But Okay. this has no tomato. But the authentic one, it has tomato. how much does it cost for this Maybe this kind of amount is like $1, 50 pesos. $1 okay which one you gonna go for Let's I'll just take this one. so meaty and this I'm gonna Why? Just choose anything. I think that's a good part. this is a good part Yeah, that's a okay meaty one. นี่นะคะ cheers ผัก cheers Balong, alis ka dyan, balong. Balong, alis ka dyan. Alis ka dyan, ผม Meng. เจอผม Mamaya na kayo, mamaya na. Basically, fried chicken. ฉีกให้ดูแล้วกันนะ มันก็เป็นแบบเนี้ยค่ะนะคะ It's actually a fried chicken Yeah, it's like an overcooked fried chicken, you know. Fried, yeah. yeah ก็คือไก่ทอดอะค่ะคือถ้าเราไม่คิดอะไรเลยแบบ you would never tell me where it's from it just you know For example, it's just on a plate and then, oh, what's this? Oh, it's a chicken. Oh, I want to eat it. I wouldn't know Yeah, you wouldn't know. Maybe other people will ask why do they eat it? Why they just don't buy like real food? The thing is, my personal observation is like my third time. It's just because of the branding. The fact that you're eating fast food because we Filipinos growing up, we are sensationalized with the concept of fast food like Jollibee, McDonald's, you know, KFC. That's why, and it's way cheaper. For example, like this, 50 pesos. I mean, how many is this? There's a lot, right? So it's not only for breakfast. You can eat it for dinner, lunch, or maybe tomorrow. So instead of buying one meal of like maybe 100 pesos or 80 pesos, so there's only like one eating. The downside is in terms of like the health issues. Yeah. What you can like have like bacteria, you know, maybe food poisoning like that. In terms of like Western YouTubers or other Yeah. international YouTubers, this became like a viral food. Oh, wanna eat pagpag. Yeah. Oh, Filipinos eat pagpag. Oh, it's garbage Yeah. food. To be clear again, it's not Filipinos eating pagpag. Not all. There's like a small minority, Yeah. like this community eating pagpag. Even though if you go to other slums area, not in Tondo, they're not eating pagpag. This just became like a niche culture among them. yeah Like, imagine this one. yeah Somebody ordered this, but it looks like it's not been touched. no That comes with the food waste. There's a Yes. high rate also of food waste in the Philippines. If you have leftover here in Tondo, somebody will eat it.
That's true. Nothing goes to waste Nothing here. goes to waste, yeah. Thank you so much. No problem, just blurred my face. Not kidding. Editor, blurred my face. ตามนะคะ The Chui Show ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ Sorry, Cap. Cap cum cap. Thank you so much for today. Thank you. Thank you so much. ตอนนี้นะคะเขาขายผักจนแถวข้างในบ้านเนี่ยมีแอร์แล้วนะคะมินก็เลยขอเข้าไปดูแอร์ในบ้านเขาหน่อยนะคะ Hi little dog Hello so many dogs so this is the aircon yeah นี่ค่ะคือมี air conditioning แล้วนะคะเย็นมากข้างในนะคะแม้กระทั่งน้องหมาในนี้ก็มีอยู่ในแอร์ค่ะทุกคนถอยออกมาก่อนที่เราจะไปนะคะเรามีโจลี่บีมาทั้งหมด30 เซตด้วยกันนะคะที่เราแบกไว้แล้วเราก็จะมาให้เด็กๆที่นี่นะคะแล้วก็ให้กับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ Yan pa yan. May baka may umuulit ha. Nagpapalit na ng t-shirt. Last one. Sorry po ulit na. Sorry lang. Sorry Panoorin! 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 เรากำลังจะเดินออกจากแฮปปี้แลนด์หรือว่าทอนโดแล้วนะคะก็เห็นได้ว่าอาหารเมนูนึงเนี่ยมันมาพร้อมกับเรื่องราวมากมายนะไม่ว่าจะเรื่องราวทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองปัญหาของฟู้ดเวสที่จริงๆแล้วที่ฟิลิปปินส์แล้วเผชิญปัญหาอย่างมากในการที่คนกินแล้วก็ทิ้งเยอะมากเราจะเห็นจากที่ไก่เนี่ยนะคะบางชิ้นก็ยังเป็นเนื้อเต็มๆอยู่เลยเนาะแล้วก็จะได้เห็นความสามารถของคนในการปรับตัวสร้างสรรค์เห็นการทำงานหนักไม่ว่าเราไม่อยากโรแมนติไซส์มันนะเพราะฉะนั้นคิดว่ามันคงจะดีกว่านี้ถ้าเขาสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถกินไก่ที่เป็นไก่จริงๆที่ไม่ใช่ไก่จากกองขยะแล้วมันก็เสี่ยงต่อสุขภาพนะคะพูดถึงเขาก็มาว่าทุกคนก็หวังอย่างเป็นอย่างนั้นทุกคนก็อยากจะมีชีวิตที่ดีนั่นแหละค่ะเรื่องราวจากผักค่ะอาหารจากขยะแห่งชุมชนแออัดที่ใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์แฮปปี้แลนด์